สวัสดีครับนิยายเสียงเรื่องนี้มีลิขสิทธิ์อย่างถูกต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือคอมเมนต์อะไรบางอย่างเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินและผู้แต่งด้วยนะครับขอเชิญรับฟังกันอย่างมีความสุขทุกท่านขอบคุณมากๆครับบทที่10ความสัมพันธ์คลุมเครือตลอดครึ่งเดือนชิงเอาแต่ขุกตัวอยู่กับตำหนักของท่านอ่องน้อยเพื่อช่วยงานเขาทุกเช้านางจะรีบมาที่ตำหนักเพื่อทำงานที่ได้รับมอบหมายให้แล้วเสร็จกว่านางจะได้กลับไปพักก็ตอนที่ตะวันตกดินไปแล้วงานที่นางต้องทำไม่ได้มีแค่การคัดแยกภาพวาดงานพวกนั้นเสร็จตั้งแต่2 วันแรกแล้วแต่เพราะท่านอ่องน้อยได้มอบหมายงานซ่อมภาพวาดแก่นางจึงทำให้นางต้องขุกตัวอยู่ที่ตำหนักของท่านอ่องน้อยทุกวันตอนแรกนางก็ตั้งใจปฏิเสธเพราะไม่อยากใกล้ชิดท่านอ่องน้อยจนเกินความจำเป็นอีกประการนางไม่อยากทำตัวโดดเด่นในหมู่บ่าวรับใช้ด้วยกันแต่เพราะท่านอ่องน้อยเอาเรื่องคุณหนูโล่เอ๋อกับชางฟู่มาขู่นางจึงจำต้องทำงานให้เขาอย่างไม่มีทางหลีกเลี่ยงทั้งนี้ก็เพื่อทำคุณไถ่โทษกับความผิดที่นางก่อเอาไว้นั่นเองเมื่อได้ทำงานร่วมกันจิตรกรที่มาซ่อมภาพไม่ได้มีแค่นางและเขาแต่ท่านอ่องน้อยยังเชิญจิตรกรฝีมือดีมาช่วยซ่อมแซมภาพเก่าที่ประเมินค่าไม่ได้อีก1 ท่านด้วยเหตุนี้นางจึงไม่ได้อยู่กับท่านอ่องน้อยตามลำพังอย่างที่เคยเป็นกังวลแต่ถึงอย่างนั้นก็มีบางเวลาที่นางได้ทำงานร่วมกับเขาเพียงลำพังวันนี้ก็เช่นกันที่จิตรกรฝีมือดีลากลับไปตั้งแต่เที่ยงเพราะติดงานเลี้ยงด้วยเหตุนี้ชิงจึงต้องทำงานร่วมกับท่านอ่องน้อยเพียงลำพังซึ่งช่วงบ่ายท่านอ่องน้อยได้ใช้ให้คนของเขานำภาพวาดขนาดใหญ่มาที่ตำหนักแต่เห็นภาพก็ทำให้ชิงถึงก็ตกตะลึงไม่คิดว่าภาพที่นางวาดไว้ตอนอยู่หอบุปผาสวรรค์จะตกอยู่ในมือของท่านอ่องน้อยข้าตั้งใจจะเอาภาพวาดนี้มาลงสีแล้วนำไปไว้ที่ห้องโถงภาพนี้ลายเส้นสู้จิตรกรที่วาดภาพสาวงามไม่ได้เมื่อเทียบกันแล้วลายเส้นของภาพนี้ไม่อ่อนช้อยเหตุใดท่านอ่องน้อยถึงเลือกภาพนี้ล่ะขอรับชิงอดถามถึงเหตุผลไม่ได้เพราะภาพที่นางวาดมิอาจเทียบเท่ากับจิตรกรท่านไหนได้นางยังอ่อนหัดและยังต้องฝึกฝนอีกมากอีกอย่างภาพที่อยู่ตรงหน้านี้นางยังวาดไม่เสร็จด้วยซ้ำตอนนั้นหุ้ยเหนียงเป็นคนเร่งให้รีบวาดยังไม่ทันจะลงสีภาพก็ถูกนำออกไปขายภายใต้นามของเจียวซือเสียแล้วที่ข้าเลือกภาพนี้เพราะภาพนี้ถ่ายทอดอริยบทของสาวๆได้เป็นธรรมชาติและตรงใจข้ามากที่สุดพวกนางในภาพล้วนดูงดงามและมีชีวิตชีวาเจ้าไม่ชอบหรือชอบขอรับนางวาดเองกับมือจะไม่ชอบภาพวาดของตัวเองได้อย่างไรเจ้าชอบก็ดีเลยฝีมือของเจ้าจัดว่าไม่เลวข้าคิดว่าเจ้าจะทำให้ภาพวาดนี้สมบูรณ์กว่านี้ได้ท่านอ่องน้อยชมข้าแล้วข้าน้อยยังต้องฝึกฝนอีกเยอะคนถ่อมตัวยิ้มเขินรู้สึกภาคภูมิใจและมีความสุขไม่น้อยที่ท่านอ่องน้อยชอบภาพวาดของนางก็นางเป็นแค่นักวาดภาพสมัครเล่นแม้จะเคยร่ำเรียนมาบ้างแต่หากเทียบกับจิตรกรมืออาชีพแล้วนับว่ายังห่างชั้นยิ่งนักเจ้ามีพรสวรรค์เรื่องนี้จริงๆข้าคุกคีอยู่กับภาพวาดมาตั้งแต่เด็กๆมีหรือที่จะมองพลาดจะว่าไปฝีมือการวาดภาพของเจ้าดูละไม้คล้ายภาพวาดของแม่นางเจียวซือที่หอบุปผาสวรรค์นักเอี้ยนถงเอ่ยเพื่อดูเชิงแม้จะไม่มั่นใจว่าเป็นฝีมือแม่สาวน้อยตรงหน้าแต่เมื่อเทียบกับลายเส้นที่นางวาดภาพไว้ตอนอยู่บ้านสกุลหยวนแล้วเขามั่นใจว่ามีความเป็นไปได้ถึง9 ใน 10 ส่วนเลยทีเดียวอีกอย่างเขาจับได้ตั้งแต่แรกแล้วว่าเจียวซือไม่ได้วาดภาพพวกนี้เองหุ้ยเหนียงแม่เล้าที่หอบุปผาสวรรค์แค่ต้องการสร้างค่าตัวของเจียวซือให้แพงริบลิ่วซึ่งในตอนนี้เขายังล้วงความลับจากเจียวซือไม่ได้ว่าจิตรกรที่วาดภาพนี้มีชื่อแท้ว่าอะไรกันเท่านั้นข้าน้อยยังอ่อนหัดยังต้องฝึกฝนอีกมากก็ฝึกตอนนี้เลยสิจะยากอะไรข้าน้อยเกรงว่าอาจจะทำให้ภาพวาดของท่านอ่องน้อยเสียหายหากไม่มีกฎเกณฑ์อะไรนางก็ยินดีแต่ภาพวาดนี้ท่านอ่องน้อยจะเอาไปติดไว้ที่ห้องโถงนางเกรงว่าจะทำออกมาได้ไม่ดีแค่เจ้าตั้งใจจะทำให้สุดฝีมือก็พอเรื่องอื่นไม่ต้องสนใจขอรับว่าแต่ท่านอ่องน้อยจะให้ข้าลงสีภาพพวกนี้เมื่อไหร่ลงมือตอนนี้เลยเป็นไงข้าเองก็คันไม้คันมืออยากลงสีภาพเหมือนกันขอรับหญิงสาวรีบตอบรับแล้วจัดเตรียมสีให้พร้อมจากนั้นนางกับท่านอ่องน้อยก็ลงมือระบายสีภาพทันทีชิงตั้งใจและค่อนข้างประณีตกับการลงสีภาพวาดทั้งนี้เพราะนางต้องการให้ภาพวาดออกมาดีที่สุดซึ่งการร่วมมือกันลงสีภาพวาดในครั้งนี้นางกับท่านอ่องน้อยได้แบ่งพื้นที่ออกเป็น2 ส่วนโดยนางจะทาสีทางฝั่งขวา
ส่วนท่านอ๋องน้อยจะทาสีฝั่งซ้ายแต่พ่อนางถนัดมือซ้ายเวลาลงสีจึงเป็นเหตุให้มือของนางชนกับมือของเขาผลก็คือสีหยดลงไปในรูปทั้งสองจึงหันมามองหน้ากันเจ้าชนมือข้าทำไมดูสิสีหยดลงในภาพวาดเลยท่านอ๋องน้อยนั่นแหละที่ชนมือข้าก่อนหญิงสาวเถียงหากเจ้าไม่ขยับมาด้านนี้มากเกินไปมีหรือที่จะชนมือข้าชิงทำหน้ายุ่งแล้วรีบแย้งข้าไม่ได้ขยับสักหน่อยท่านอ๋องน้อยต่างหากที่ขยับมาทางข้าเองห้ามเถียงข้าก็มันเรื่องจริงนางลงสีอยู่เพลินๆเขาก็ขยับตัวมาใกล้นางเองแบบนี้จะโทษว่าเป็นความผิดของนางได้อย่างไรเขานั่นแหละที่ผิดเอี้ยนถงหลีตาลงมองริมฝีปากบางช่างเจรจาข้าบอกว่าห้ามเถียงไงเจ้านั่นแหละผิดข้าน้อยไม่ได้เถียงข้าน้อยแค่ชี้แจงข้าน้อยไม่ผิดยังจะเถียงอีกก็ท่านอ๋องน้อยทำเช่นนั้นจริงๆเอ๊ะชิงถึงก็เบิ่งตากว้างเพราะอยู่ๆท่านอ๋องน้อยก็รวบตัวนางเข้าไปกอดดื้อๆพอนางเงยหน้าขึ้นเขาก็จุมพิษปิดปากนางอย่างรวดเร็วเพราะไม่ทันตั้งหลักและไม่คิดว่าท่านอ๋องน้อยจะกระทำเช่นนี้นางจึงตกใจไม่น้อยนางดิ้นขุกขักประท้วงเขาแต่ร่างแกร่งที่โอบกอดนางไว้กลับไม่สะทกสะท้านแม้แต่น้อยแล้วสัมผัสอุ่นซ่านที่ริมฝีปากก็เปลี่ยนไปมิหนำซ้ำเขายังแทรกลิ้นเข้ามาในปากของนางสร้างความว่าหวามากล้นสัมผัสแปลกใหม่นี้ยิ่งทำให้นางสั่นสะท้านไปทั้งกายใจหญิงสาวกำเสื้อของเขาเอาไว้แน่นแล้วหลับตาลงนางรู้แค่ว่าหัวใจของนางเต้นรัวแรงราวกับเสียงกลองริมฝีปากอุ่นที่บดขยี้ลงมานั้นช่างซาบซ่านรันจวนเสียเหลือเกินอีกทั้งยังมีอานุภาพทำให้นางอ่อนละทวยจนคิดอะไรไม่ออกเอี้ยนโถงคางในลำคอกับจุมพิษแสนหวานที่เขาตักตวงจากหญิงสาวร่างกายของเขาตื่นตัวฉับพลันความต้องการรุนแรงทำให้เขาไม่อาจหักห้ามใจได้พอถอนจุมพิษออกเขาก็พาร่างบางให้ล้มตัวลงนอนกับพื้นจากนั้นเขาก็จุมพิษนางอย่างดูดดื่มหิวกระหายอีกครั้งพอเขาถอนจุมพิษออกก็เห็นหญิงสาวในอ้อมแขนหน้าแดงก่ำริมฝีปากแดงเจิดนางไม่กล้าสบตาเขาด้วยซ้ำแต่นี่เป็นภาพที่น่ามองเสียเหลือเกินท่านอ๋องน้อยไม่ควรทำเช่นนี้หญิงสาวบอกเสียงแผ่วยังสั่นสะท้านไปทั้งตัวนางไม่เคยถูกใครจุมพิษมาก่อนซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นมันทำให้นางสับสนทำตัวไม่ถูกไม่คิดด้วยว่าท่านอ๋องน้อยจะทำเช่นนี้กับนางก็เจ้าอยากเถียงข้าสมควรได้รับโทษไม่ใช่หรือชายหนุ่มบอกเสียงแผ่วด้วยความเอ็นดูใบหน้าของเขาใกล้ใบหน้าของหญิงสาวมือของเขายังลูบไล้ผมตรงหน้าผากรู้อะไรไหมตั้งแต่ครั้งแรกที่ข้าพบหน้าเจ้าก็ทำให้ข้าคิดถึงแม่นางคนหนึ่งที่ข้าติดหนี้บุญคุณของนางไว้ชิงสบตาคู่คมแล้วนางก็เบือนหน้าหนีดีใจอยู่หรอกที่เขาไม่เคยลืมนางแต่เขาก็ตอบแทนนางด้วยหยกชิ้นงามนั่นไปแล้วข้าอาจจะหน้าโหลก็ได้ไม่เลยเจ้าไม่เพียงละไม้คล้ายนางแต่เจ้าเหมือนนางเลยต่างหากชายหนุ่มเอ่ยพลางสบตาคู่สวยบอกข้าได้ไหมชิงเทียนว่าเจ้าเป็นใครมาจากไหนข้าเป็นเพียงบ่าวรับใช้ไร้หัวนอนปลายเท้าเท่านั้นหญิงสาวตอบเสียงแผ่วหน้าแปลกทำไมข้ารู้สึกว่าเจ้ากำลังปิดบังบางสิ่งกับข้าชิงไม่ตอบนอกจากเบือนหน้าหนีแต่นางก็ไม่อาจหลุดพ้นอ้อมกอดของท่านอ๋องน้อยข้าไม่มีสิ่งใดปิดบังท่านมีสิข้ารู้ว่ามีไม่เพียงเอ่ยอย่างมั่นใจเอี้ยนถงยังรูปไล้ริมฝีปากแดงเจอเพราะน้ำมือเขาเห็นนางในระยะใกล้เขาก็อดใจไม่ได้อีกทว่าอยู่ๆเสียงกระแอมไอของบุคคลที่สามก็ดังขึ้นและเป็นเอี้ยนถงที่ตั้งตัวได้ทันเขารีบขยับตัวลุกขึ้นนั่งทันทีทว่าพระชายาหลิงฮวาก็เสด็จเข้ามาที่ตำหนักเรียบร้อยซ้ำยังทำตาโตจ้องมองเขาและชิงเทียนอย่างตกตะลึงท่านแม่มาได้อย่างไรชายหนุ่มตกใจไม่น้อยที่อยู่ๆพระมารดามาหาถึงตำหนักและเข้ามาในห้องโดยไม่มีใครแจ้งมาก่อนล่วงหน้าเพราะเจ้าไม่ให้คำตอบเรื่องเจ้าสาวกับแม่น่ะสิแม่ถึงต้องมาหาเจ้าที่นี่แล้วมันเรื่องอะไรกันพระชายาหลิงฮวากวาดสายตาไปทั่วตำหนักก็พบว่ามองไปทางไหนก็มีรูปเต็มไปหมดแต่นั่นไม่ทำให้พระนางรู้สึกขัดตาขัดใจเท่ากับภาพเหตุการณ์เมื่อคู่ที่มาเห็นโดยบังเอิญพระนางเห็นเจ้าลูกชายตัวดีกำลังนัวเนียกับบ่าวรับใช้ชายแน่ละพระนางเคยได้ยินบ่าวรับใช้ในวังพูดถึงเรื่องเฉานี้มาบ้างทั้งเรื่องที่ท่านอ๋องน้อยเลื่อนตำแหน่งบ่าวรับใช้ขั้น3มาเป็นบ่าวรับใช้ขั้น1เพื่ออยู่รับใช้ใกล้ชิดและรวมไปถึงที่ท่านอ๋องน้อยเอาแต่ขุกตัวอยู่ในตำหนักกับบ่าวรับใช้หน้าหวาน2-2ตอนที่ได้ยินแรกๆพระนางไม่ได้สนใจอะไรเห็นว่าเป็นเรื่องเหลวไหลด้วยซ้ำ
เอี้ยนถงหรือจะทำเช่นนั้นอีกอย่างนางก็รู้ว่าลูกชายของนางได้เชิญท่านอาจารย์มาช่วยซ่อมแซมภาพวาดแต่เมื่อเอี้ยนถงหายหน้าหายตาไปไม่มาหาพระนางที่ตำหนักเลยหลายวันเข้าพระนางก็อดเป็นห่วงลูกไม่ได้พอมาถึงก็เห็นภาพเอี้ยนถงกำลังค่อมทับบ่าวรับใช้อยู่แถมหน้าตาก็แทบแนบชิดติดกันมีเรื่องอะไรหรือขอรับเอี้ยนถงแกล้งย้อนถามทำหน้าไม่รู้ไม่ชี้แล้วกับไม่มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นทั้งที่รู้ว่าท่านแม่ไม่พอใจเหตุการณ์เมื่อคู่เจ้าลูกคนนี้นี่ยังไม่น่ามาถามแม่อีกพระชายาตัดเสียงเครียดแล้วหันไปเอ่ยกับผู้ติดตามพวกเจ้าออกไปให้หมดแล้วห้ามใครเอาเรื่องที่เห็นว่าคู่ไปพูดเด็ดขาดไม่เช่นนั้นข้าจะสั่งบวยให้หลังลายเชียวเจ้าค่ะพอบ่าวรับใช้พากันออกจากห้องไปแล้วพระชายาก็ส่งสายตาไม่พอใจมายังบ่าวรับใช้คนสนิทของลูกชายเจ้าก็ออกไปด้วยชิงคารวะพระชายาแล้วรีบออกไปจากห้องทันทีเชิญท่านแม่นั่งก่อนผายมือเชิญไปยังโต๊ะรับแขกที่มีภาพวาดวางไว้เอี้ยนถงก็รีบนำภาพไปวางที่อื่นจากนั้นเขาก็หันมารินน้ำชาให้มารดาท่านแม่มีธุระอะไรหรือถึงมาหาข้าถึงที่นี่เจ้าเอาแต่ขุกตัวอยู่แต่ตำหนักไม่ไปหาแม่บ้างเลยแม่ก็ต้องเป็นฝ่ายมาหาเจ้าสิใกล้งานชิมชาชมภาพวาดช่วงนี้ข้าจึงยุ่งน่ะให้มันจริงเถอะแม่ได้ยินพวกบ่าวรับใช้เอาเรื่องของเจ้าไปพูดกันสนุกปากว่าเจ้าเอาแต่นัวเนียอยู่กับบ่าวชายบอกตรงๆว่าแม่ไม่ชอบใจแม่สั่งลงโทษพวกนางไปหมดแล้วตอนแรกแม่คิดว่าเป็นแค่เรื่องเหลวไหลไม่คิดว่าเรื่องนี้จะมีมูลท่านแม่คิดมากไปแล้วยังจะมาแก้ตัวอีกก็แม่เห็นเต็มสองตาว่าเจ้านัวเนียกับบ่าวชายพระชายารับสั่งเสียงเครียดแม่อยากจะบ้าตายแม่ส่งสาวงามมาให้เจ้าเลือกมากมายแต่เจ้ากลับไม่เลือกใครสักคนแต่เจ้ากลับไปยุ่งเกี่ยวกับบ่าวชายจนเกิดเรื่องซุบซิบนินทาก็ข้ายังไม่อยากแต่งงานนี่เหลวไหลที่สุดพระชายาหันมาตำหนิลูกชายอายุเจ้าก็ไม่น้อยแล้วนะเอี้ยนถงลูกบ้านอื่นอายุเท่าเจ้าก็มีหลานให้ปู่ย่าตายายอุ้มแล้วแต่เจ้าขับใจเย็นกับเรื่องนี้อยู่ได้เอี้ยนถงถอนหายใจเบาๆก็สตรีที่ท่านแม่ส่งมาให้ข้าเลือกยังไม่ถูกใจข้านี่ขอรับที่ส่งมาให้เจ้าเลือกคือสาวงามถึง3 เมืองเชียวนะก็ข้าไม่ถูกใจเจ้าลูกคนนี้นี่คนนั้นก็ไม่ดีคนนี้ก็ไม่ชอบช่างเลือกเสียจริงแล้วเจ้าชอบใครล่ะอย่าบอกแม่นะว่าเจ้าชอบผู้ชายท่านแม่ก็ชายหนุ่มเรียกพระมารดาเสียงอ่อนยังเหนื่อยใจนี่พระมารดาเห็นเขาเป็นคนวิปริตผิดเพศไปแล้วหรือไรข้ายอมต้องรักชอบสตรีที่ขอรับให้จริงเถอะแล้วที่แม่เห็นว่าคู่ล่ะข้าก็บอกท่านแม่แล้วไงว่าไม่มีอะไรแต่แม่เห็นเต็มสองตาว่าเจ้านัวเนียอยู่กับผู้ชายด้วยกันถึงเอี้ยนถงจะปฏิเสธแต่พระนางก็ไม่อาจปล่อยเรื่องนี้ให้ผ่านไปได้ในเมื่อท่านแม่เชื่อเช่นนั้นข้าเองก็จนใจคนเป็นลูกแกล้งถอนหายใจหนักๆเอี้ยนถงทำไมถึงพูดกับแม่เช่นนี้เจ้าอยากให้แม่หัวใจวายตายหรือไรพระชายาถึงกับเอามือทาบอกเพราะการที่ลูกชายไม่ปฏิเสธนั่นคือการยอมรับขอเวลาข้าสักนิดเถิดเอาไว้ข้าพิสูจน์อะไรบางอย่างได้แล้วข้าจะรายงานท่านแม่เองอ้อข้าเกือบลืมเรื่องสำคัญไปเลยข้าสืบเรื่องของคุณหนูจริงๆได้แล้วนะขอรับเอี้ยนถงรีบเปลี่ยนเรื่องสนทนาซึ่งเรื่องนี้ก็สามารถเบี่ยงเบนความสนใจของมารดาได้เป็นอย่างดีดีจริงว่าแต่ได้ความว่าอย่างไรบ้างพระชายาหลิงฮวาถามอย่างกระตือรือร้นเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ค้างคาใจนางมาโดยตลอดโดยหลังจากเพลิงไหม้บ้านสกุลมู่สงบลงนางได้เป็นผู้จัดการนำร่างของผู้เสียชีวิตไปประกอบพิธีแต่ในตอนนั้นกลับไม่พบร่างของคุณหนูชิงแต่อย่างใดคุณหนูชิงยังมีชีวิตอยู่ขอรับจริงหรือเอี้ยนถงแม่ดีใจเหลือเกินพระชายากล่าวด้วยความยินดีก็บอกตาร้อนเผาแล้วพระนางก็ไม่อาจกั้นน้ำตาเอาไว้แล้วตอนนี้ชิงอยู่ไหนเล่าข้ากำลังแกะร่องรอยของนางอยู่เท่าที่รู้มาหลังจากเกิดเพลิงไหม้สกุลมู่นางก็ถูกพ่อบ้านสกุลมู่พาไปขายที่หอคณิกาสวรรค์พระชายาเอามือทาบอกกับเรื่องสะเทือนใจที่ได้ยินพระนางไม่แปลกใจแล้วว่าเหตุใดถึงฝันซ้ำๆถึงซินเซียนและทุกครั้งที่ฝันถึงซินเซียนจะมาร้องไห้ข้ามควรอีกครั้งขอร้องให้ช่วยเหลือลูกสาวตอนแรกพระนางคิดว่าคงเป็นเพียงฝันนางอาจติดใจกับเรื่องการตายของบ้านสกุลมู่แต่เมื่อฝันซ้ำๆกันหลายครั้งก็ทำให้พระนางไม่อาจนิ่งนอนใจกับเรื่องนี้ได้อีกชิงช่างน่าสงสารนักขอรับนางน่าสงสารมากน้ำเสียงของชายหนุ่มเต็มไปด้วยความหดหู่ใจข้าเชื่อว่าอีกไม่นานเราจะได้ตัวนางข้ากำลังให้คนสืบเรื่องนี้อยู่เอี้ยนถงเอ่ยอย่างมั่นใจเจ้าได้ร่องรอยของนางแล้วหรือ
คนเป็นลูกพยักหน้าน้อยๆดีจริงนางยังมีชีวิตอยู่ได้โปรดเถิดสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอให้ได้พบนางโดยไวเถิดวิญญาณของซินเซียนจะได้สงบเสียทีพระชายาประดมมือไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ทอดถอนหายใจยาวเฮ้อช่วงนี้วังบุรพาของเรามีแต่เรื่องวุ่นวายจนแม่ปวดหัวไปหมดว่าแต่เรื่องของคุณหนูเล่อเถอะเจ้าตามหานางเจอแล้วหรือยังเจอแล้วขอรับคุณหนูเล่อหนีไปกับคนเลี้ยงม้าตายจริงนางไม่น่าคิดสั้นทำเช่นนั้นเลยแล้วเจ้าจะเอาอย่างไรต่อไปจะให้ข้าทำอะไรได้เล่าท่านแม่ข้าก็ต้องปล่อยนางไปเอี้ยนถงเสียงเรียบไม่ได้รู้สึกเจ็บแค้นใจกับเรื่องนี้แม้แต่น้อยพระชายานิ้วหน้าทำไมเจ้าถึงปล่อยนางไปง่ายๆเช่นนั้นล่วสร้างความอับอายสร้างความเสื่อมเสียให้กับสกุลอ้ายเรานะเอี้ยนถงเรื่องนั้นข้ารู้ดีท่านแม่แต่เมื่อข้าลองมาคิดทบทวนดีๆการไปตามนางกลับมาก็ไม่มีประโยชน์เพราะคุณหนูล่อได้แต่งงานไปแล้วนั่นบอกให้ข้ารู้ว่านางไม่ได้รักข้าเลยเมื่อเป็นเช่นนั้นสู้ปล่อยให้นางไปใช้ชีวิตกับคนรักของนางคงดีกว่าชายหนุ่มบอกไปตามสิ่งที่คิดไว้หากคุณหนูล่อมีใจให้เขาแต่แรกนางคงไม่กระทำเรื่องร้ายแรงที่ผิดต่อเขาเช่นนั้นอีกอย่างแม้แรกๆเขาจะรู้สึกเสียหน้าที่ถูกคุณหนูล่อหนีไปกับชายอื่นซ้ำยังเป็นคนเลี้ยงม้าฐานะต่ำต้อยแต่เมื่อหายโกรธและพิจารณาให้ดีแล้วการผูกใจเจ็บก็ไม่มีอะไรดีขึ้นอีกอย่างเมื่อค้นหาใจตัวเองก็พบว่าเขาแค่ชื่นชอบนางเท่านั้นเขาไม่ได้รักนางและไม่ได้รู้สึกผูกพันกับนางอย่างที่เขารู้สึกต่อชิงเทียนแม่ละปวดหัวกับเจ้านักนางทำให้ชื่อเสียงของวังบุรพาป่วนปี้แต่เจ้ากลับไม่ถือสาหาความเลยท่านแม่ข้ากับนางไร้วาสนาต่อกันท่านแม่จะคิดอะไรให้มากความเล่าใช่ว่าข้าจะไม่เคยเจอเรื่องแบบนี้มาก่อนครั้งก่อนที่งานแต่งงานต้องถูกยกเลิกไปเป็นเรื่องใหญ่กว่านี้ด้วยซ้ำพระชายาลิงฮวามองลูกชายด้วยความสงสารยอมรับว่าเอี้ยนถงเป็นบุรุษที่เพียบพร้อมหาใครเทียบได้ยากแต่ถึงกระนั้นลูกชายของนางคนนี้ก็อาภัพรักยิ่งนักจะแต่งงานกับเจ้าสาวคนไหนก็มีเหตุให้ต้องยกเลิกงานแต่งงานทุกครั้งไปไม่เจ้าสาวตายก็เจ้าสาวหนีไปแต่งงานกับชายอื่นเอาเถิดเรื่องมันผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านไปในเมื่อเจ้าไม่ติดใจเอาความคุณหนูล่อก็ช่างมันเถิดว่าแต่แม่ให้แม่สื่อนำภาพวาดของสาวงามมาให้เจ้ามากมายไม่มีใครที่ถูกใจเจ้าบ้างหรือเอี้ยนถงยิ้มบางพางสายหน้าน้อยๆในหัวของเขากับคิดถึงใบหน้าของชิงเทียนข้ามีคนที่ถูกใจแล้วขอรับใครกันหรือได้ยินเช่นนั้นคนเป็นแม่ก็รู้สึกยินดีไม่น้อยเอาไว้ถึงเวลาข้าจะพานางไปเฝ้าท่านแม่เองแม่หวังว่าจะไม่ใช่ชิงเทียนเอี้ยนถงไม่ตอบรับหรือปฏิเสธเขาเพียงแต่ยิ้มเจ้าเล่ห์ให้มารดาเท่านั้นหลังจากที่พระชายาหลิงฮวาเสด็จมาที่ตำหนักของท่านอ๋องน้อยแล้วพบว่าชิงคลุกอยู่ที่นั่นพระชายาหลิงฮวาจึงมีคำสั่งให้นางกลับไปเป็นบ่าวขั้น3ตามเดิมนอกจากนี้พระชายายังมอบหมายหน้าที่เผาถ่านให้นางด้วยชิงไม่ได้เดือดร้อนกับงานที่ได้รับมอบหมายแม้แต่น้อยดีเสียอีกนางจะได้ไม่ต้องเจอหน้าท่านอ๋องน้อยหน้าแปลกนางไม่ได้เจอหน้าท่านอ๋องน้อยเพียง 2-3 วันแต่นางกลับเฝ้าคิดถึงแต่เขายิ่งนานวันความคิดถึงนั้นก็มากขึ้นเป็นเท่าทวีนางคิดถึงรอยยิ้มเจ้าเล่ห์กับแววตาอบอุ่นที่ทอดมองมามันทำให้นางใจสั่นซะทุกทีไปแล้วไหนจะสัมผัสจุมพิษที่เขาทิ้งไว้ให้อีกคิดถึงเรื่องนี้ขึ้นมาทีไรนางก็แก้มร้อนเผาทุกทีไม่รู้ว่างานชงชาชมภาพวาดเป็นอย่างไรบ้างแม้นางอยากจะเข้าร่วมงานแต่ด้วยฐานะบ่าวรับใช้ขั้น3ก็ไม่มีสิทธิ์เข้าไปยุ่งเกี่ยวอีกทั้งถูกพระชายาสั่งห้ามไม่ให้เหยียบที่ตำหนักของท่านอ๋องน้อยนางจึงต้องอยู่ในพื้นที่ของตัวเองก็ดีที่นางไม่ได้ไปร่วมงานเพราะนางได้ยินบ่าวรับใช้พูดว่าฉัวกัวเต๋อได้ถูกเชิญให้มาร่วมงานชมภาพวาดในครั้งนี้ด้วยแม้สุขภาพของคนผู้นี้จะไม่ค่อยดีด้วยวัยที่มากขึ้นแต่คนถอยผู้นี้ยังมาร่วมงานตามคำเชิญของท่านอ๋องดีแล้วที่นางไม่ไปร่วมงานจะได้ไม่ต้องเจอคนถอยผู้นี้เฮ้เจ้าไม่สบายหรือเปล่าจางเหวยที่แบกไม้ฟืนมาเตรียมเข้าเตาเผาอดถามสหายไม่ได้ตั้งแต่ชิงเทียนหายหน้าไปครึ่งเดือนเพื่อรับใช้ท่านอ๋องน้อยเขาก็เหงาปากไม่มีเพื่อนคุยด้วยแต่พอกลับมาเขาก็พบว่าชิงเทียนดูเหมือนลอยชอบกลเหมือนว่าจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวข้าเหรอปกติดีนี่ตัวไม่ร้อนนะเดี๋ยวเป็นลมแดดจะยุ่งอีกว่าแล้วจางเหวยก็ใช้หลังมืออังหน้าผากแต่ชิงก็ปัดมือสหายออกพร้อมทั้งขยับตัวหนีข้าไม่ได้เป็นอะไรแข็งแรงก็ดีแล้วมาช่วยขนฟืนเข้าเตาเผาหน่อยสิชิงลุกขึ้นแล้วช่วยจางเหวยขนฟืนเข้าเตาเผาโดยดี
แต่ก่อนที่จะปิดเตานางก็ถูกจางเหวยเอามินหม้อมาป้ายหน้าด้วยเหตุนี้ชิงชิงจึงเอาคืนจางเหวยบ้างแต่จางเหวยกับวิ่งหนีจึงเป็นเหตุให้ชิงชิงต้องวิ่งไล่ตามเจ้าคนขี้แกล้งอย่าหนีสิเรื่องอะไรข้าจะอยู่ให้โดนแกล้งแบรหันมาแลบลิ้นและสายก้นไปมาให้จางเหวยก็วิ่งเร็วขึ้นเก่งจริงก็อย่าวิ่งหนีสิคนวิ่งตามหอบหายใจเหนื่อยเพราะจางเหวยวิ่งเร็วเหลือเกินพอวิ่งมาได้ไกลจางเหวยก็หยุดวิ่งแล้วหันมาสายก้นให้ซ้ำยังแลบลิ้นปิ้นตาหลอกชิงชิงจึงโมโหอีกฝ่ายมากกว่าเก่าด้วยเหตุนี้นางจึงถอดรองเท้าแล้วปาใส่จางเหวยทว่าจางเหวยนั้นสามารถหลบได้สบายแต่คนที่เดินมาทางนี้แล้วไม่ทันระวังตัวก็ไม่อาจหลบได้ผลก็คือรองเท้าของนางตกใส่ท่านอ๋องน้อยเอี้ยนถงอีกครั้งอีซวยอีกแล้วชิงชิงหญิงสาวทำหน้าเหยตั้งใจจะวิ่งหนีแต่ก็ไม่ทันการเพราะท่านอ๋องน้อยเห็นนางก่อนซ้ำเขายังถามด้วยน้ำเสียงเกี้ยวโกรธรองเท้าของผู้ใดกันของชิงเทียนขอรับจางเหวยตัวสั่นรีบชี้นิ้วไปยังผู้ก่อเรื่องเอี้ยนถงทำหน้านิ้วคิ้วขมวดมองไปยังทิศทางที่จางเหวยชี้ไปเขาก็เห็นหญิงสาวหน้าตามอมแมมเปื้อนเขม่าสวมรองเท้าข้างเดียวยืนอยู่เห็นแบบนั้นเขาก็เดินตรงดิ่งไปหาผู้ก่อเรื่องทันทีชิงชิงเห็นท่าไม่ดีนางจึงรีบคุกเข่าลงกับพื้นทันทีฝีมือเจ้าใช่ไหมข้าน้อยไม่ได้ตั้งใจขอท่านอ๋องโปรดอภัยด้วยครั้งก่อนเจ้าก็ทำฟืนตกใส่หัวข้ามาครั้งนี้เจ้ายังทำรองเท้าตกใส่ข้าอีกมันจะมากไปแล้วนะชิงชิงไม่กล้าเงยหน้ามองเขารู้แค่ว่าวันนี้ท่านอ๋องน้อยอารมณ์ไม่ค่อยจะดีผลก่อนนางทำเขาเจ็บตัวเขายังไม่ได้ตำหนิอะไรนางอย่างมากก็แค่ใช้ให้นางประคบและทายาให้แต่วันนี้นางจับอารมณ์ของเขาไม่ได้เลยขอท่านอ๋องน้อยอภัยข้าด้วยมีครั้งที่หนึ่งก็มีครั้งที่สองเดี๋ยวครั้งที่สามและสี่ก็จะตามมาอีกเห็นทีไม่ลงโทษเจ้าก็คงไม่ได้ตามข้าไปที่ตำหนักไม่ได้ขอรับข้าน้อยไปที่ตำหนักท่านอ๋องไม่ได้ชิงชิงรีบบอกซ้ำยังทำหน้าเหมือนจะร้องไห้ทำไมถึงจะไปไม่ได้เจ้ากล้าขัดคำสั่งข้าหรือเอี้ยนถงถามเสียงห้วนพระชายาสั่งห้ามไว้ขอรับหากข้าน้อยขัดคำสั่งจะถูกโบย20 ไม้ถ้าเจ้าไม่ตามข้าไปที่ตำหนักข้าจะสั่งโบยเจ้า50 ไม้โทษฐานที่ทำร้ายข้าเลือกเอาก็แล้วกันเผด็จการที่สุดเลยแม้นางจะอยากพูดในสิ่งที่คิดแต่ก็พูดไม่ได้ขืนพูดออกไปโทษความผิดของนางอาจเพิ่มขึ้นอีกก็ได้ท่านอ๋องน้อยโปรดเมตตาข้าด้วยชิงชิงรีบอ้อนวอนขอความเมตตาเพราะไม่ว่าจะทำตามหรือไม่ทำตามคำสั่งนางก็ถูกโบยอยู่ดีตามข้ามาสั่งแค่นั้นเอี้ยนถงก็กลับตำหนักของตัวเองทันทีขอบคุณทุกท่านนะครับที่ตามฟังจนจบขอความกรุณาอีกครั้งฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือคอมเมนต์อะไรบางอย่างเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินและผู้แต่งด้วยนะครับขอบคุณมากๆนะครับ